มาดูการเมืองกันอีกพักหนึ่งนะครับฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยรักษาชาติก็ยกร่างคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหายุบพรรคใกล้เสร็จแล้วนะครับก็เชื่อว่าทันในกรอบ7 วันและกรรมการบริหารพรรคจะไม่พูดเรื่องยุบพรรคนอกศาลครับร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติกล่าวถึงแนวทางต่อสู้คดียุบพรรคไทยรักษาชาติว่าขณะนี้ฝ่ายกฎหมายกำลังดำเนินการยกร่างคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาที่จะต้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน7 วันหลังจากที่ศาลมีมติรับคำร้องยุบพรรคไทยรักษาชาติซึ่งขณะนี้ดำเนินการใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับและเชื่อว่าจะทันกรอบระยะเวลา7 วันที่กฎหมายกำหนดโดยในคำชี้แจงนะครับจะมีทั้งพยานเอกสารและพยานบุคคลทั้งนี้กรรมการบริหารพรรคได้หารือกันมีความเห็นว่าเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพและไม่อยากให้ถูกมองว่าพรรคนั้นกดดันศาลดังนั้นการแสดงความคิดเห็นต่อจากนี้ที่เกี่ยวข้องกับการยุบพรรคนะครับจะไม่มีการนำมาเผยแพร่หรือว่าแสดงความเห็นนอกศาลครับชัดเจนกับคณะกรรมการบริหารชัดเจนนะครับว่าการดำเนินการในการคดียุบพรรคเนี่ยนะครับเราขอเน้นย้ำว่าเราจะชี้แจงและดำเนินการในชั้นศาลเท่านั้นนะครับเราจะไม่มีการนำเรื่องของการยุบพรรคออกมาข้างนอกไม่ว่าจะเป็นกระบวนการใต้ดินหรือบนดินก็ตามเพื่อที่จะกดดันนะครับศาลนะครับผมเรียนว่าพวกเราตรงไปตรงมาร้อยโทปรีชาพลก็กล่าวอีกนะครับว่าจากนี้จะหารือกับนายจตุรนต์ฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนายณัฐวุฒิสายเกลือประธานคณะรณรงค์หาเสียงของพรรคถึงกิจกรรมที่จะดำเนินการต่อจากนี้เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและความละมุนละม่อมในการลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงแต่ยืนยันนะครับว่าพรรคจะยังคงไม่มีการเปิดเวทีปราศรัยครับ